สวัสดีครับผมอัศนีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Micromorph ครับที่ผ่านมานะครับหลายๆคนนะครับที่เคยไปออกทริปที่เป็นอยู่ข้างนอกเนี่ยจะมีปัญหาคล้ายๆกันผมก็มีปัญหานี้เหมือนกันเวลาที่ผมไปเที่ยวข้างนอกแล้วหยิบกล้องถ่ายรูปไปหรือถ่ายภาพวิดีโอไปมันมีเสียงเข้ามาในกล้องเสียงมันดังพึบๆแล้วแบบมันรบกวนการถ่ายภาพอะแล้วมันกวนมากอะแล้วคือแบบคนมาฟังแล้วแบบมันน่ารำคาญจริงเลยเคยได้ยินไหมฮะเวลาที่ไปถ่ายภาพวิดีโอแล้วเสียงมันหมุนเสียงมันแบบเหมือนตีเข้ามาในกล้องใช่มันคือเสียงที่มันลมมันแรงไงฮะแล้วมันตีเข้ามาในกล้องมันทำให้เสียงตัวนี้มันไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับอุปกรณ์ที่ชื่อ Micromorph เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหานี้ยังไงบ้างอุปกรณ์เนี่ยเขาจะเป็นขนเดี๋ยวเราไปอันบ็อกกันดูว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วพอเราทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะรีวิวให้ดูว่ามันช่วยแค่ไหนแล้วก็ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูกันครับก็เดี๋ยวเรามาลองอันบ็อกเจ้าตัว Micromorph Skinny ดูนะครับที่ได้มาในแพ็กเกจนะครับที่ผมสั่งมาจากอังกฤษนะครับนี่คือแพ็กเกจของมันก็ในกล่องในซองเนี่ยก็มีแค่2อย่างก็คือมีกระดาษที่เป็น introduction หรือเป็นในส่วนของข้อแนะนำในการใช้งานและอีกตัวหนึ่งก็คือตัวกล่องของ Micromorph เองนะครับเปิดเอามาในตัว Micromorph ก็จะประกอบไปด้วยขนฮะตัวนี้คือตัวหลักเลยของที่เราต้องใช้นะครับขนเอาไว้กันเสียงลมต่อมาก็เป็นสติกเกอร์ Micromorph ซึ่งก็ไม่รู้ทำอะไรสติกเกอร์สวยๆนะเผื่อไปแปะคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้และตัวผมเข้าใจว่าน่าจะเรียกว่าตีนตุ๊กแกเนาะว่าเราเรียกตีนตุ๊กแกผมไม่รู้ว่าปกติเขาเรียกว่าอะไรกันอันนี้เป็นตีนตุ๊กแกเขาให้มา2อันนะครับเขาเขียนแนะนำมาว่าเขาให้มาเอ็กซ์ตร้ามา2อันนะซึ่งโอเคครับตรงนี้หลักการทำงานของเขาเนี่ยคือเราจะเอาเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตัวตีนตุ๊กแกอีกด้านหนึ่งแปะมันจะพอดีนะฮะแล้วกล้องถ่ายรูปเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมใช้ G7X นะครับตัวนี้ G7X ตัว G7X เนี่ยเขาจะมีรูไมโครโฟนอยู่นะครับตรงนี้คือรูไมโครโฟนของเขาดังนั้นการใช้ไมโครมอฟก็คือเราต้องเอาไมโครมอฟเนี่ยแปะตรงนี้ลงไปพอแปะอย่างนี้เสร็จเนี่ยมันจะทำให้กล้องของเราวิดิสมาลาดูมีขนไม่ใช่ครับทำให้สามารถติดไมโครมอฟลงไปได้แล้วจะทำให้เราสามารถลดเสียงลมได้ซึ่งเดี๋ยวจะมีการเทสตอนจบให้นะครับแต่เดี๋ยวผมขอติดตั้งก่อนจริงๆแล้วในคู่มือนะครับเขาได้แนะนำเอาไว้ว่าถ้าเราจะติดกล้องกับรุ่น G7X หรือรุ่นอื่นนะครับที่เป็น compact แล้วพอดีว่ามันมีแฟลชขึ้นมาเห็นไหมครับมาดูดีๆนะฮะพอผมแปะตัวรับไปเนี่ยมันจะบังแฟลชนะตัวนี้คือแฟลชเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้คือแฟลชของเขาเนี่ยติดเนี้ยเราจะเห็นเลยครับว่าแฟลชเนี่ยมันพอดีแฟลชเห็นไหมฮะดังนั้นมันจะขวางทางแฟลชสำหรับคนที่จะใช้แฟลชแต่ในคู่มือเขาก็ระบุไว้แล้วนะครับว่าถ้าจะใช้เนี่ยนะฮะถ้าจะใช้เนี่ยต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนเช็ค first เช็ค1 ST แล้วก็ใช้กรรไกรตัดแชบให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำมาติดให้เรียบร้อยแต่ทีนี้ประเด็นของผมคือผมไม่ได้ใช้แฟลชครับ G7X เนี่ยผมไม่ได้ใช้แฟลชมาระยะเวลาหนึ่งแล้วผมก็รู้สึกว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้อัดวิดีโออย่างเดียวดังนั้นผมก็เลยคิดว่าผมคงไม่ตัดผมคงแปะลงไปเลยอย่างนี้เลยดีกว่าแล้วก็เอาไมโครมอฟแปะลงไปเลยดีกว่าเพราะว่าแฟลชเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ถ้าใช้ก็เขาแถมตีนตุ๊กแกมาอีกอันนึงอยู่แล้วซึ่งไปไหนแล้วไปไหนแล้วแถวนั้นแหละ อยู่นี่ แถมมา2อันอยู่แล้วซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรดังนั้นผมคิดว่าจะแปะตัวนี้ลงไปบนนี้เลยดีกว่าทับลงไปเลยโดยที่จะไม่ตัดออกนะครับเอาไว้ถ้าจำเป็นจริงๆก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันอย่าลืมนะครับตอนแปะเนี่ยดูดีๆนะฮะเดี๋ยวขอซูมเข้าไปนิดนึงแปะเนี่ยต้องระวังให้ดีนะฮะเราต้องแปะให้มันพอดีช่องไมโครโฟนแบบนี้สังเกตนะมันบังแฟลชจริงๆนะฮะระวังกันด้วยเหลื่อมเข้าปุ่มออนหน่อยๆด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ได้น่าจะไม่ส่งผลอะไรการใช้งานมากมายเท่าไหร่โอเคครับงั้นเดี๋ยวแปะเลยดีกว่าเนาะ
ตอนนี้แปะเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแปะเจ้าตัวตีนตุ๊กแกลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะลองดูกันได้ก็มันจะค่อนข้างแน่นทีเดียวเลยแหละเจ้าอันที่เหลือเนี่ยจะเก็บเอาไว้สำหรับใช้กับกล้องตัวอื่นหรือว่าจะเก็บเอาไว้ใช้สำหรับสำรองเวลาที่มันหลุดออกมาก็ได้นะครับลองเสียบดูนะไมโครม็อบก็เราก็จะค่อยๆเสียบไมโครม็อบลงไปแบบนี้เรียบร้อยครับไมโครม็อบเสร็จแล้วครับกดลงไปแน่นๆจบแล้วครับสำหรับการติดตั้งไมโครม็อบแค่นี้เองเราก็จะมีกล้องที่มีขนวิสมาลาโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเราจะสังเกตว่าโอเคซึ่งเอาจริงๆมันก็ดูตลกหน่อยๆนะวันนี้ขนโผล่ยังไม่รู้สึกตลกเราอะฮะแบบอะไรเนี่ยคือแบบดูดิแล้วมันก็บังกล้องด้วยฮะเวลาแบบดูอย่างเงี้ยดูไกลๆอย่างเงี้ยส่องตัวเองแล้วแบบกล้องจอมันก็จะบังด้วยดังนั้นก็เลยคิดว่าอาจจะใช้งานยากขึ้นมานิดนึงแต่คิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะเดี๋ยวเราปิดก่อนโอเคครับเดี๋ยวนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวลองเทสกันครับว่าในแต่ละแบบนะครับมันจะใช้งานยังไงบ้างโอเคครับโอเคครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาทดลองกันว่าถ้าเปิดคือพอดีว่าอากาศเนี่ยข้างนอกลมเขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวใช้ในส่วนของพัดลมเข้ามาทดลองแล้วกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ผมปิดทั้งฟิลเตอร์ตัวระบบฟิลเตอร์ของกล้องนะครับในกล้องเนี่ยเองเขาก็จะมีระบบกันลมระดับหนึ่งไว้ด้วยแต่ว่าทีนี้เราจะได้รู้ว่าการติดไมโครม็อบและการที่เราใช้ทั้งแบบที่เป็นลักษณะของตัวใช้และไม่ใช้จะต่างกันยังไงแต่ว่าในกล้องก็มีระบบฟิลเตอร์ตัวเองอยู่แล้วคุ้มค่าไหมที่จะติดไมโครม็อบลงไปที่กล้องมันจะคุ้มไหมกับอะไรบุนที่โผล่เข้ามาเดี๋ยวลองเปิดลมดูนะครับไม่แน่ใจว่าคนจะได้ยินเสียงเป็นยังไงแต่ว่าในตอนนี้เสียงลมน่าจะดังพอสมควรนะครับเพราะว่าจะโดนคนตอนนี้เนี่ยใช้เป็นเสียงที่มาจากพัดลมที่เปิดตอนนี้นะครับที่เปิดดังนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอดูนะครับติดไมโครม็อบเลยดีกว่าไม่ต้องปิดกล้องติดนะครับโอเคครับตอนนี้ติดไมโครม็อบแล้วครับบังหน้าผมมิดเลยครับ เจ้าขนไม่แน่ใจว่าตรงนี้ไมโครม็อบจะช่วยให้ดีขึ้นไหมเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดพัดลมอยู่ที่เบอร์3เลยนะถ้ามันดีขึ้นก็คงจะดีขึ้นแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยอะไรเท่าไหร่ไหมนะครับตอนนี้ผมเปิดแบบนะครับแบบมีลมพัดแต่เปิดตัวฟิลเตอร์สำหรับกันลมเสียงลมไว้นะครับกล้องแต่ไม่ได้ติดไมโครม็อบไว้นะครับแต่ดูเหมือนว่าถ้าแบบตอนนี้เรากำลังพูดแบบที่ไม่ได้ติดในส่วนของไมโครม็อบไว้แต่เปิดฟิลเตอร์จะเป็นยังไงไม่รู้นะไม่ได้ฟังเสียงแต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวลองติดไมโครม็อบเข้าไปโดยเปิดฟิลเตอร์เสียงไปด้วยโอเคครับตอนนี้ลองติดฟิลเตอร์ของไมโครม็อบเข้าไปแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับแต่ว่าคิดว่าตามหลักแล้วในความเป็นจริงเนี่ยเสียงที่มาจากตัวเสียงที่มีเปิดฟิลเตอร์แล้วก็เปิดทั้งตัวติดไมโครม็อบด้วยเนี่ยมันน่าจะดีกว่าแต่เดี๋ยวเราลองไปดูกันตอนที่ไปดูวิดีโอแล้วว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับสำหรับตอนนี้โอเคครับโอเคครับก็นั่นนะครับคือผลของการทดสอบผมก็เพิ่งมาดูคลิปหลังจากที่มันตัดต่อแล้วนะผมพบว่ากลับกลายเป็นว่าไอ้คลิปที่ผ่านการไอ้ตัวไฟล์ที่ไม่มีการติดไฟล์ที่ปิดฟิลเตอร์กับติดไมโครม็อบมันเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเปิดฟิลเตอร์แล้วก็ติดไมโครม็อบซะอีกก็เลยโอเคผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะใช้ไมโครม็อบนะครับก็แนะนำให้ปิดฟิลเตอร์เจ้าตัวกันลมละกันแต่ทีนี้เนี่ยการทดลองเนี่ยมันเป็นการทดลองแบบเหมือนกับพื้นไม่ได้เป็นการทดลองแบบจริงจังเพราะโดยส่วนตัวผมคิดว่าไอ้ฝาพับหน้ากล้องผมเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะไปปิดบังลมทำให้ลมที่มันควรจะเข้ามามันไม่เข้ามาก็ได้นะครับมันอาจจะมีความผิดพลาดในการทดลองอยู่ยังไงก็อยากให้สำหรับเพื่อนๆที่ลองทำ Vlog ก็ลองเอาไมโครม็อบเป็นทางเลือกดูก็ได้ถ้าใครจะสั่งนะครับผมแนะนำให้ไปสั่งกับเว็บโดยตรงเลยดีกว่าเพราะว่า
ผมเคยลองสั่งทาง eBay แล้ว ไม่ส่ง ก็เลยต้องทำเรื่องคืนเงินลำบากอีก แล้วถ้าส่งสั่งผ่านเว็บตรงรู้สึกก็จะคิดค่าส่งแค่ประมาณ5 ยูโร5 ปอนด์สเตอร์ลิงมั้งครับประมาณนั้นน่ะผมไม่แน่ใจลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับแล้วในประเทศไทยรู้สึกว่าในส่วนของ Micromoft เนี่ยยังไม่มีใครเอาเข้ามาขายแต่ว่าตรงนี้ไปซื้อเองตรงดีกว่าผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์มานะผมก็ซื้อมาเองนะซื้อมาเองเลยเพราะว่าตอนแรกไปถ่ายมาก็เลยปัญหายังไงก็ถ้าใครนะครับที่มีปัญหาคล้ายๆผมก็จะลองเอา Micromoft มาใช้ดูก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมอัศนีสวัสดีครับ